ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับผมท่านกำลังอยู่กับช่องอีสานบ้านกูเองครับพี่น้องธรรมชาติของสัตว์บ่ว่าสัตว์ว่าคนละพี่น้องย่อมมีความเป็นห่วงลูกห่วงหลานห่วงขอบห่วงครัวเนาะครับเนาะคือยังไกลตัววังหันละครับผมกะยานเฮาบ่ฮู้ว่าเฮามาหายมาดีเด้ครับพี่น้องหลังจากเฮาสั้นโว้ไป3 ตัวครับเมื่อคืนนี้พี่น้องดึกบังกะโพกใส่หัวเนี่ยใส่ตัวเนี่ยตายคอหล่อทั้ง3เนาะครับพี่น้องเนาะเฮาก็ได้ตัวมาแล้วครับพี่น้องบัดที่นี่ก็สิพาพี่พาน้องเฮามายามบวงเนาะครับผมเนาะโอ้ยบักใหญ่หนึ่งนกก็ได้ไม่ยากได้เอามันพี่น้องเอ้ยครับผมสวัสดีครับพี่น้องขออภัยนะครับเด้อตีหาผมบ่ได้มาย้อนว่าเฮาก็ได้ตัวไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ3 ตัวก็เลยว่าถามมายามบวงกันโลดครับยามมื้อเช้ามื้อนี้วันศุกร์วันเสาร์แล้วพี่น้องผมก็บ่แน่ใจอ่ะไปหูก็บอกแน่พี่น้องผมก็ลืมมือลืมเว้นไปเราได้ผมก็ได้ค่าแต่เฮ็ดเวียกหลายพี่น้องเอ้ยเอาครับไปโอ้ยลุยกันฮะขออนุญาตผ่านเทียงหน้าพ่อใหญ่แดงในเด้อมื้อนี้บรรยากาศก็ได้พี่น้องเอ้ยก่อนสิไปเบิ่งบ่วงเบิ่งใดเฮาก็นี่ล่ะฮะบักงิ้วเด้อพี่น้องสิได้บ่งบอกถึงว่าเขานาแรงเต็มโตแล้วก็เขานาแรงเต็มโตบักงิ้วคือว่าบักนุ่นเฮาก็แจ้สิได้เอามาแจ้เอาในยัดหมอนยัดเสียกันแล้วได้พี่น้องเอ้ยนี่ครับผมนี่ฮะหน่วยแกมันเป็นลักษณะนี้นะครับเด้อเอาขออนุญาตปิดโชว์รถครับหน่วยหนึ่งนี่ฮะผู้เฒ่าโบราณเพิ่นกะสีใส่เอานุนมั่นเนี่ยฮะนี่ครับเอานุนไปบี้เอาในออกเป็นว่าครับกะสิเป็นลักษณะนี้ฮะนี่เอาไปยัดหมอนยัดเสียเนาะพี่น้องเนาะบักงิ้วผู้ปัญญาชาวบ้านเฮานี่แหละครับผมคันเป็นจีมันอยู่ก้อนสิเป็นดอกน้อยๆนั่นก็เอามายิงไม่ตักป่องนะครับเนาะไล่ยิงดากกันส่วนหน่วยใหญ่แน่ก็ได้กินนวลกินได้มันแก่ก็หายพอแก่มาแล้วก็เอาเป็นนุนได้ประหยัดหมอนยัดเสียได้หมุนได้นอนกันนะครับพี่น้องเนาะเอาไปกันครับพี่น้องครับผมอุ้ยเจ้าขาวมาตัวใหญ่แต่พี่น้องพี่อีกตัวหนึ่งเอาพี่น้องมาลุ้นกันสมาชิกท่านไหนว่าบ่ถือผมเป็นสังหรณ์ใจว่ามันสิถืออยู่พี่น้องจักหลังอยู่ครับเบิ่งแล้วเพราะว่าขันเท่าไรอยู่กับไพ่ก่อนนั่นเมื่อคืนนี้มันก็สิบ่อพยพมาทางพี่เนี่ยบอกพี่น้องเนาะครับเนาะเอาไปลุ้นกันครับถือบ่ถือหมานบ่หมานบ่ถือกับบ่เป็นยังเฮาก็ได้ไปแล้วเนาะครับเนาะผ่านหยุดกับแบงไปตัวหนึ่งครับผมน้องเอกกะบอกว่าแซ่ตู้ไว้มือหลังสิมาขัวก็คือสีจ้งไว้นะครับขัวสู้พี่สู้น้องเขากินกันนี่แหละครับผมหัวคือบ่สู้นบ่ใดเลยพี่น้องผ่านกับบ่ผ่านเนาะครับเนาะลักษณะบ่วงกับบ่ผ่านเลยครับผมเอาหลังนี่กับบ่ผ่านพี่น้องเอ๊ะหรือมันสิเป็นหนูกลุ่มเดียวกันบ่อยู่กับไผมันน่าจะเป็นไปได้เนาะครับเนาะหลังนี่กับบ่มีหยังเกิดขึ้นครับย้อนข้วยพี่น้องครับเพราะข้วยมาเหยียบนี่ครับข้วยมาเหยียบห้องเหยียบห้อยมันก็หนูมันก็ย่านแน่เนาะครับเนาะมันก็ว่าบ่ได้ล่ะถามว่ามันขวดบ่มันมีหลักฐานชัดเจนนี่พี่น้องบ่เนี่ยฮะนี่ครับผมนี่ขวดออกมาเมื่อคืนนี่ไม่ไหม้เลยครับกันลักษณะนี่นี่ฮะมันจ่อไปจ่อมาทะลุกันบ่คือจังใดเนาะนี่ก็บ่ผ่านพี่น้องพ่อหนูไปเลี้ยนหญ้าอีกหรือเปล่าครับพี่น้องครับโอ้ยี่ห้าพี่น้องถือกนะครับเด้อถือกตัวนั่นผมเดี๋ยวไปบ่วงมันเสียอยู่หันครับมาหอดนี่พ่อหลังนี่บ่ผ่านบ่เป็นยังพี่น้องวู้หมานเว้ยวันนี้ผู้ใดสิหุ่มกับบ่ได้หุ่มกันเลยนะครับพี่น้องเด้อเอาจังใดล่ะโอ้นี่พี่น้องครับนี่ฮะนี่เพิ่นคิดว่าผมสิบ่พ่อพูดนะพี่น้องนะครับเห็นว่าพี่น้องผม
เอ้ยสังหรณ์ใจมันได้ยี่หลีเนาะพี่น้องเนาะที่ถือตั้งมือขึ้นนี่แหละครับว่าผมห่างอยู่พุ่นเนี่ยพี่น้องพัดกันมาตั้งพุ่นเลยครับผมห่างอยู่พุ่นหลังมันเสียอยู่พี่น้องครับเนาะเพราะว่าหลังนี่ผมกับปักรัดไว้อยู่ห้อยถือตั้งมือขึ้นนี่แหละครับพี่น้องนี่ถือมือขึ้นเนาะครับเนาะเอาเบิ่งกันจะไปเลยครับพี่น้องครับใส่ละตัวหนูโอ้นี่เอาเดี๋ยวผมขออนุญาตตากล่องล่อเลยครับพี่น้องมือนี้นี่บนประเสฐผ่านเอกผ่านหยุดน้องปลายมาจัดการยังไงครับพี่น้องหนูเขาพ่อแท้ๆเขาต้องได้บ้างจักตัวเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะไปครับหลังนี้เด้หลังนี้โอ้โหผ่านดังใจคิดพี่น้องหนูมันเรียนมาตั้งผีอีหลีนี่ครับการคำนวณเส้นทางของหนูนี่ว่าผ่านเนาะครับเนาะคนสีมาตาพุ่นล่ะผมว่าที่แรกผมคิดว่าหนูอยู่กับไผ่เราเรียนมาพี่มันบ่แมนครับส่วนมันถืออยู่หันว่าเป็นยังพี่น้องผมมั่นใจว่ามันหลุดดอกมันว่าตัวใหญ่ปานใดเนาะครับเนาะเอาบาดนี้ผมสิพาพี่พาน้องห่างไม่ถาเบิ้งอีกครับขันยังผ่านอีกก็แสดงว่าคนละตัวเนาะครับเนาะขันมันบ่ผ่านก็อาจจะเป็นตัวเดียวกันครับผมครับพี่น้องผมเฮาก็ได้ห่างไว้ไม่แล้วนะครับเนาะอยู่ป่าพักเขียวส่วนหลังนั้นไปเบิ้งกันบ่พี่น้องไปดีกว่าครับมันมีหลังหนึ่งอยู่หมองป้าหญ้าข้าวเหาะหมองที่เฮาสั่นตอกนะครับเนาะส่วนตัวถือผมมั่นใจว่าบ่หลุดหรอกครับคือว่าหลุดก็แล้วแต่ดวงมันล่ะผมว่าตัวบ่ใหญ่ปานใดนะคือสิบ่หลุดดอกเมื่อคืนเฮาก็สั่นโว้กันอยู่นี่นะครับกับพวกแตกตุ่มต่ำอยู่บรรยากาศพี่น้องแต่แม่มันตะอ่อนซ่อนครับทางอีสานบ้านเฮาก็ได้ย่ำมือเสาเนาะครับเนาะออกทงออกท่านี่บ่อยากพากพี่น้องทางมวลซืนนี่ย่ำดอกก็หอมได้พี่น้องนี่ครับสิเป็นดอกเหรอดอกมันปลาบอกเขาเอิญมันปลากระทงเป็นค่ำจักน้อยตัวครับพี่น้องขันย่ำฝนตกนี่สิบ่ไอ้นี่เลยเด้ทางนี่สิบ่บกเลยน้ำก็สิมีไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะเอาไปพี่น้องบ่ดินน้องแนงอยู่บนนั้นก็ได้พี่น้องครับพี่น้องครับบ่วงกับบ่พงบ่ผ่านแล้วเฮาก็ได้เหียดมันไปแล้วนะครับเนาะขออนุญาตเบิ่งกวางเขาจังหน่อยกวางเขาก็นิ่งเลยพี่น้องกวางเขาก็นิ่งเลยนะครับเด้อแสดงว่าคือสิมี3ตัวนี้เนาะพี่น้องคือสิมีอีกอยู่สมาชิกท่านใดมีประสบการณ์มีความรู้ก็บอกกันได้เลยครับเด้อขันมีอีกก็ได้ส่วนผมคือสิกูบ่วงล้างนี่แหละครับพี่น้องบ่ผ่านเลยนี่แหละฮะเมื่อคืนสั้นโวกันอยู่นี่แหละครับพี่น้องเอาตามเป้าที่เห็นเหมือนเห็น3ได้3นะครับเนาะเมื่อก้อนนี่พากันมาอยู่เทิงตัวหนึ่งเนาะครับเนาะอยู่หนีตัวหนึ่งอยู่หันตัวหนึ่งเหยียบมันยิ่งดากกันน้องเอกก็ได้ฟาร์มผ่านหยุดกับเป็นที่ตึงๆจักหน่อยแล้วเลยลบยุ่น้ำคู่นั่นพี่น้องเมื่อคืนนี่ไปครับพี่น้องผมเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาเนาะครับเนาะกลับไปเอาหนูตัวนั้นครับพี่น้องดึงหามันขึ้นเมื่อในบ้านเนาะครับพี่น้องเนาะมันหมานครับมันหมานกลางคืนต่อย่ำมือเศร้าผมกับน้องปายก็ไปยามอยู่ในเมื่อคืนนี่เป็นหยังคือบ่ถือบุนี่คือบ่ได้เบิ้งเบิดคู่หลังบ่นอพอดีได้ยินเสียงปืนของไอ้นุ่มเอกก่อนนะครับเนาะเลยพักกันเรียนมาก็เลยพลาดบ่ได้ไปยามอยู่หันครับไปครับพี่น้องครับครับพี่น้องครับได้เวลาแล้วครับไปดึงหามันออกมาครับพี่น้องผมคลองนี่ก็น่าสนใจได้พี่น้องนี่มันสิบ่มีหนูใหญ่เที่ยววะแต่ว่าคันเที่ยวหญ้าค่าตัวนี้ต้องเนี่ยฮะต้องถือมันกัดแล้วพี่น้องแสดงว่าบ่เที่ยวแต่ว่ากับบ่แน่เด้บัดเที่ยวมาที่หลังโอ้ยดึงพี่น้องดึงโอ้คือแฉงเถอะนะโอ้ถือมือขึ้นอีหลีตัวนี้พี่น้องหัวแดงเบิดโอ้ถือกับมือขึ้นนี่แหละครับเกินหญ้าแห้งเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผมพี่น้องโอ้ซ้ำนี่ขัวพอดีเด้นี่ขัวใส่ผักขมเนาะครับเนาะโอ้ไปกันครับพี่น้องครับโอ้ยเนาะคุ้ยมาเหยียบก้อนครับพี่น้องผมละคิดว่าสิมีหนูใหญ่เด้อเดี๋ยวนี้เพราะว่าเอาเข่ามาอ้อยไว้นะพี่น้องโอ้กินเข่าอยู่ที่เป็นหนูหน่อยหนูใหญ่ละเนี่ยครับเข่ากองเข่าอยู่นะครับเด้อห้อยหนูก็ได้อุ้ยผักหนอกพี่น้องเอาไปกินกับขัวหนูจะเป็นหยังครับนี่ผักหนอกใหญ่เนาะครับเนาะงามคือดีนไทยเดียวใส่วิธีการดีดเนาะครับเนาะเอาวับวับวับเอาคู่ความพี่น้องแต่เมนเพื่อนหายครับพี่น้องผมคลิปนี้สีค้อมล่าผ้าจากพี่น้องไปกับหนูเท้าตัวนี้แหละครับพี่น้องก็สีเอาไปคั่วใส่ตู้ใส่ได้ไว้ที่น้องนุ่งมาจากกรุงเทพเนาะครับเนาะเอาขอบคุณทุกไร่ทุกซับคือเก้าด้วยครับพี่น้องเด้อมันกับหมานกับพ่อได้อยากได้กินอยู่หรอกครับพี่น้องหังหึงโดนเทียกับได้เนาะครับเนาะเฮาติดตามบ่เศร้ามันก็คอยสิได้ตัวไปหรอกครับผมครับพี่น้องครับพ่อกันคลิปหน้าครับผมจากใจทีมงานอีสานบ้านกูเองครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม